ยางรันแฟตจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกับยางธรรมดายังไงมิชลินไพรมาซี่ 3ZP ตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไงบ้างและทำไมเนี่ยเป็นที่นิยมมากที่สุดเลยที่ในตลาดบ้านเราเนี่ยใช้เยอะสวัสดีครับวันนี้ไทยบิดรีวิวยางกลับมาอีกครั้งนะครับกับยางมิชลินไพรมาซี่ 3ZP รุ่นนี้ครับผมก็อยากจะเกริ่นก่อนนะครับว่ายางรันแฟตจริงๆเนี่ยมันแตกต่างกับยางธรรมดายังไงเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยยังสอบถามเข้ามาอยู่ว่ายางรันแฟตเป็นยังไงยางธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับรถที่ไม่มียางอะไหล่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะติดยางประเภทยางรันแฟตมายางรันแฟตเนี่ยตัวนี้มันเป็นยางที่มีความปลอดภัยสูงกว่ายางปกติทั่วๆไปครับยางรันแฟตพวกนี้ครับจะใช้งานได้อยู่แม้ว่ายางไม่มีลมก็ตามโดยยางรันแฟตส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ยางเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อแม้ไม่มีลมเนี่ยก็คือบริเวณแก้มยางครับบริเวณแก้มยางของยางรันแฟตเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากกว่าซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ตามดัชนีของตัวยางนั้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนๆใช้งานแล้วโดนตะปูตำลมหมดเนี่ยยางตัวนี้เนี่ยก็ยังจะสามารถใช้งานได้อยู่โดยหน้าที่หลักก็คือแก้มยางเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักแต่ว่ามันก็จะมีลิมิตอยู่เหมือนกันว่ายางรันแฟตเนี่ยมันก็จะมีความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งก็คือ 1. เมื่อยางไม่มีลมเนี่ยยางรันแฟตเนี่ยสามารถใช้งานสูงสุดได้อยู่ที่80กิโลเมตรและความเร็วเนี่ยต้องใช้งานไม่สูงเกินกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อยางไม่มีลมยางเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ควรที่จะขับเร็วมากเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยยางเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เต็มสมรรถนะของมันอยู่แล้วทริคอีกนิดนึงนะครับสำหรับยางรันแฟตเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าลมยางหมดแล้วเส้นหนึ่งอันนี้ยังใช้งานได้อยู่แต่ว่าถ้า2เส้นนะครับลมยางหมดเนี่ยอันนี้คิมก็ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้เพราะว่าพอลมยางหมดทั้ง2เส้นเนี่ยมันมีโอกาสที่สมรรถนะเนี่ยมันจะดรอปลงมากๆทำให้การควบคุมการขับขี่เนี่ยทำได้น้อยลงถึงแม้ว่าจะใช้งานได้ก็จริงนะครับแต่ว่าใช้ได้ระยะแบบสั้นๆมากๆเหมือนกับว่าขับรถไปที่จุดบริการเนี่ยเพื่อเปลี่ยนหรือว่าควรที่จะเรียกรถลากขึ้นรถสไลด์แทนนะครับเพราะว่าพอลมยางหมดทั้ง2เส้นเนี่ยสมรรถนะเนี่ยมันจะดรอปลงมากๆนะอาจจะทำให้เกิดการสายแล้วก็ตูดปัดได้หรือว่าหน้าเนี่ยไม่สามารถควบคุมการขับขี่ได้แล้วก็ใช้ความเร็วไม่มากเพราะว่าการขับขี่เนี่ยสมรรถนะจะได้ไม่เต็มที่ส่วนอีกส่วนหนึ่งสมมุติว่าเราใช้ยางรันแฟตแล้วนะครับที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยโครงสร้างมันต้องแข็งแรงตลอดเวลาปะซ่อมเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าปะซ่อมได้บริเวณเดียวนะครับสำหรับยางรันแฟตก็คือบริเวณตรงกลางหน้ายางนี้การปะซ่อมเนี่ยยางรันแฟต1เส้นเนี่ยสามารถปะซ่อมได้1ครั้งโดย1ครั้งนั้นเนี่ยควรที่จะเป็นปะเป็นดอกเห็ดเพื่อให้โครงสร้างเนี่ยไม่เกิดการมีความชื้นเข้าไปที่ในโครงยางเพื่อเกิดสนิมนะครับการปะครั้งเดียวเนี่ย1โครงยางยังแข็งแรงอยู่สามารถใช้งานรันแฟตได้อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าว่ามีรอยปะ2 3รู4รูเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้กลับมาใช้ถึงกลับมาใช้ได้อาจจะไม่เป็นยางรันแฟตแล้วมันอาจจะความแข็งแรงเนี่ยอาจจะได้ไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับยางรันแฟตเนี่ยมีหลายยี่ห้อมีหลายรุ่นอยากให้เพื่อนสังเกตนิดนึงเพราะว่ายางรันแฟตเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปปะซ่อมได้ครั้งเดียวเฉพาะยางที่ไม่มีเครื่องหมายคำว่า non repair นะครับถ้ามีคำว่า non repair แปลว่ายางรันแฟตรุ่นนั้นเนี่ยไม่สามารถปะซ่อมได้โอเคเรากลับมาที่ยางตัวนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอว่ามิชลินไพรมาซี่ 3ZP ตัวนี้เนี่ยมันมีดียังไงบ้างและทำไมเนี่ยเป็นที่นิยมมากที่สุดเลยที่ในตลาดบ้านเราเนี่ยใช้เยอะอย่างแรกเลยเรื่องไซส์ยางนะครับก็มีตั้งแต่ขอบ16นะครับอย่างไซส์205/56ขึ้นไปถึงจนขอบ19เลยไซส์ป๊อปก็จะมี225/50/17 225/57หรือว่าจะเป็น245/40/19 275/35/19นะครับขึ้นไปเรื่อยๆ225/4/58พวกนี้เนี่ยก็จะติดกลุ่มรถเบนซ์รถ BM มาโดยเฉพาะรถที่ไม่มียางอะไหล่นะครับส่วนมากก็จะติดเป็นยางรันแฟตมาซึ่งมิชลินไพรมาซี่ 3ZP ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในไซส์หลายๆไซส์มากมายยางรันแฟตส่วนมากไซส์พวกนี้จะเป็นยางแนวสปอร์ตซะมากกว่าแต่ว่ามีมิชลินรุ่นนี้รุ่นเดียวเนี่ยแหละครับที่โดดมาเรื่องของความนุ่มเงียบนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่คิมอยากจะพูดถึงว่ามิชลินไพรมาซี่ 3ZP รุ่นนี้เนี่ยก็มีอยู่4ข้อหลักๆส่วนที่1เลยนะครับของเทคโนโลยีไพรมาซี่ 3ZP รุ่นนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ายางรันแฟตเนี่ยความแข็งแรงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณแก้มยางซึ่งแก้มยางตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้ยางเนี่ยมีความนุ่มนวลเพราะฉะนั้นเนี่ยยางรันแฟตส่วนมากเนี่ยจะมีความกระด้างค่อนข้างสูงความนุ่มนวลน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีสำคัญส่วนหนึ่งของมิชลินไพรมาซี่ 3ZP ก็คือบริเวณแก้มยางตรงนี้เนี่ยทางมิชลินเนี่ยพัฒนาเนื้อยางขึ้นมาเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยทำให้มีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะซึมซับแรงกระแทกได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมิชลินไพรมาซี่ 3ZP รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นส่วนที่2
ก็คือเรื่องของโครงสร้างบริเวณหน้ายางใต้ฐานดอกยางปกติเนี่ยด้วยความแข็งแรงยิ่งเส้นลวดเส้นใหญ่ยิ่งแข็งแรงใช่ไหมครับแต่ว่ามิชลินไม่ทำแบบนั้นครับมิชลินเนี่ยทำให้เส้นลวดเนี่ยมีขนาดเส้นเล็กลงแต่ว่ามีความถี่เพิ่มมากขึ้นมันทำให้มีช่องว่างการซึมซับแรงกระแทกการกระจายน้ำหนักเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นความกระด้างเนี่ยของหน้ายางของยางมิชลิน Primacy 3 ZP ตัวนี้เนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยส่วนต่อมาคงหนีไม่พ้นเรื่องเนื้อยางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วในเรื่องของการยึดเกาะถนนโดยมิชลิน Primacy 3 ZP ตัวนี้ใช้สูตรเนื้อยางแบบแอนตี้น้ำก็คือตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเลยเนื้อยางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนบนถนนเปียกได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีสูตรเนื้อยางที่แอนตี้น้ำส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้ยางเนี่ยสามารถยึดเกาะถนนได้ทุกสภาพพื้นผิวส่วนสุดท้ายเทคโนโลยีที่4นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของลายดอกยางเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ Primacy หน้าตาจะเหมือน Primacy 3 ST ไหมเหมือน Primacy 4ไหมตัวนี้เนี่ยหน้าตาดอกยางของ Primacy 3 ZP ก็จะแตกต่างออกไปนะครับจุดหลักๆเลยของมันในเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือเรื่องของแถบเนื้อยางบนบล็อกดอกยางตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามากกว่าตัว Primacy 4 หรือ Primacy 3 ST ตัวเก่านะครับแถบเนื้อยางตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้บล็อกดอกยางเนี่ยเวลาเข้าโค้งหรือการขยับตัวเนี่ยบล็อกดอกยางเนี่ยมันขยับตัวได้น้อยพอขยับตัวน้อยแปลว่าหน้าสัมผัสของบล็อกดอกยางเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยได้ดีเพิ่มมากขึ้นพอสัมผัสกับพื้นถนนได้ดีเพิ่มมากขึ้นก็หมายความว่ายางตัวนี้จะสามารถตอบสนองสมรรถนะการขับขี่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเนื้อยางเนี่ยก็แอนตี้น้ำและลายดอกยางเนี่ยช่วยส่งเสริมสมรรถนะของยางทำหน้าที่ได้ดีขึ้นเรื่องความนุ่มสบายนะครับในส่วนของ2เทคโนโลยีแรกนะครับบริเวณแก้มยางและบริเวณหน้ายางเนี่ยอย่างที่2เรื่องการเกาะถนนที่เนื้อยางแล้วก็ลายดอกยางที่พัฒนาขึ้นมานะครับผมส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนของ EU Label นะครับอย่างแรกเลยเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยผมว่าตัว Michelin Primacy 3 ZP ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพื่อนๆแบบ 100% มากเพราะว่าเรื่องการเกาะถนนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับพอเกาะถนนดีเนี่ยแรงเสียดทานจะเยอะพอแรงเสียดทานเยอะการกินน้ำมันก็จะเยอะตามไปด้วยแต่ว่ามิชลินนะครับเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยมันเด่นที่สุดอยู่แล้วอยู่ในเกรด E เนี่ยก็ถือว่าเป็นยางกลุ่มพรีเมียมเลยสำหรับเรื่องของการประหยัดน้ำมันเพราะน้อยมากๆนะครับที่จะได้ยางเกรด A ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันหรือเกรด B นะครับแต่ส่วนสำคัญข้อต่อมานะครับในส่วนที่2ก็คือเรื่องการเบรกบนถนนเปียกอย่างที่คิมได้บอกไปว่าเทคโนโลยีหลักๆของเขาเนี่ยเรื่องเนื้อยางกับลายดอกยางเนี่ยมันส่งผลให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยดีในเรื่องเนื้อยางที่เป็นแอนตี้น้ำเนี่ยระยะเบรกของ Michelin Primacy 3 ZP ตัวนี้ได้เกรด A เลยครับเรื่องเทคโนโลยีของเนื้อยางของ Michelin เนี่ยค่อนข้างแอดวานซ์มากกว่ายี่ห้ออื่นๆแน่นอนเขาเคลมว่าเนื้อยางเขาเนี่ยแอนตี้น้ำก็จริงเราก็เชื่อได้ไงครับจนมีมอกเนี่ยออกมาก็คือระยะเบรกบนถนนเปียกเนี่ยมันสามารถทำได้ดีมากได้เกรด A เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าใช้ยาง Michelin Primacy 3 ZP บนถนนเปียกเนี่ยแฮปปี้แน่นอนระยะเบรกอยู่ส่วนสุดท้ายเรื่องเสียงอย่างที่เราเกริ่นไปเทคโนโลยีหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความนุ่มเนาะแต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่มากนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่2ขีดก็คืออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ในเกณฑ์กลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพรีเมียมเลยสุดๆไฮบริดคอมเมนต์นะครับผมจริงๆคิมต้องบอกว่ายางรันแฟตในบ้านเราจริงๆมันมีไม่กี่ยี่ห้อครับคอนติเนนตัลโยโกฮาม่าพิลิลลี่กูดเกียร์มิชลินซึ่งถามว่าแบรนด์ไหนที่สามารถตอบโจทย์ทุกไซส์ได้มากที่สุดครอบคลุมมากที่สุดก็คงเป็นมิชลิน Primacy 3 ZP รุ่นนี้ที่สามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างครอบคลุมรถทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแบบ BM ซีรีส์ 5 นะครับไปแบบแนว SUV อย่าง X5 นะครับหรือว่าจะเป็นแนวสปอร์ตอย่าง Porsche อย่าง Benz อะไรพวกนี้ Michelin 3 ZP ตัวนี้ก็จะมีสายยางที่ค่อนข้างครอบคลุมและที่สำคัญนะครับ Michelin Primacy 3 ZP รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวที่โดดมาในเรื่องของความนุ่มเงียบเพราะยี่ห้ออื่นส่วนมากเนี่ยจะเป็นแนวยางสมรรถนะสูงแนวยางแบบสปอร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ใช้ยางรันแฟตแล้วต้องการความนุ่มเงียบ Michelin Primacy 3 ZP ตอบโจทย์แทบจะเป็นยี่ห้อเดียวเลยนะครับส่วนต่อมานะครับเรื่องการเกาะถนนอันนี้ผมว่ามันชัดเจนมากๆสำหรับเนื้อยางแล้วก็บล็อกดอกยางที่ทางเทคโนโลยีที่ Michelin เขาผลิตขึ้นมาเรื่องเกรดของมอกเนี่ยส่งเสริมให้เรามั่นใจได้อีกช่องทางนึงว่ายาง Michelin Primacy 3 ZP รุ่นนี้เนี่ยเรื่องการรีดน้ำเนี่ยทำได้ดีมากการเกาะถนนแห้งเนี่ยก็จะทำได้ดีเหมือนกันเพื่อนๆไว้ใจได้เลยว่า Michelin Primacy 3 ZP รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆสำหรับคนที่ใช้ยางรันแฟตนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งที่คิมอยากจะพูดถึงไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่ายางรันแฟตส่วนมากเนี่ยอย่าง Michelin Primacy 3 รุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่แทบทุกไซส์เลยเป็นยางนำเข้าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยต้องการยางแบบปีผลิตใหม่ๆอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่า Michelin Primacy 3 ZP รุ่นนี้เนี่ยเขารับประกันนับจากวันที่ใส่นะครับเขาไม่ได้รับประกันนับจากปีผลิตยางเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าปีนี้ปี 2021 แล้วยางที่มาส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นแบบประมาณว่ากลางปี 2020 ครึ่งปีหลังของ 2020
นะครับเพราะว่ายางมันอิมพอร์ตมาเวลาเพื่อนๆใส่ตอนต้นปี21อะไรเงี้ยเขาก็นับไปเลยอีก6ปีนับจากวันที่ใส่นะครับไม่ได้นับจากวันผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้ยางประเภทรันแฟตแล้วต้องการใช้ยางมิชลิน 3ZP เนี่ยเรื่องปีผลิตยางถ้าถอยไปปีนึงเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับเรื่องการใช้งานก็ภาพรวมของมิชลิน Primacy 3ZP สำหรับยางรันแฟตนะครับให้อยู่ที่5ดาวเต็มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดเกาะถนนความนุ่มสำหรับยางรันแฟตที่มีมากกว่ายี่ห้ออื่นนะครับความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะมิชลิน Primacy 3ZP ก็ไม่ได้แพงมากกว่าคู่แข่งแล้วเผลอๆบางไซส์เนี่ยถูกกว่าคู่แข่งอีกวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ